วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงปิงปองสปอร์ตรีวิวนะครับผมห่างหายไปนานในการรีวิวโปรดักต์ในร้านวันนี้มียางตัวเก่าเอามาเล่าใหม่อีกหนึ่งตัวครับผมคุกุตะกุ868 Spin Power ซาวหน้าตาแพ็กเกจก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับผมมีแค่คำว่าซาวติ้งมาแค่นี้เป็นการลดต้นทุนที่ดีมากอันนี้คือ Spin Power ตัวธรรมดาที่เรามีขายแล้วตัวนี้คือ Spin Power 3โอเคส่วนหน้าตาเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเท่าไหร่ครับอันนี้เดี๋ยวมีไม้ที่ติดอยู่แล้วหน้ายางยังสวยเหมือนเดิมครับตามสเปคเดิมของ868 Spin Power ต่างกันที่สีฟองน้ำนี่สีฟองน้ำจะเป็นสีฟ้าสีเขียวน้ำทะเลดีกว่าสวยดีซึ่งความนิ่มต้องบอกว่ามันกดดูแล้วนิ่มกว่า Spin Power ที่เป็นฟองน้ำสีเขียวเดิมๆอยู่นิดหน่อยโอเคไม้ที่ใช้ทดสอบเป็นไม้แอร์นะครับผมเป็น Custom Made ครับหน้าไม้เป็นฮิโนกิครับสอดไส้ ZLC แต่ก็คล้ายๆกับอามูตะโอเคลองตีแล้วเป็นไงไปดูกันเลยภาพรวมนะครับผมยางให้ฟีลนุ่มแต่ว่าไม่นุ่มยวบยาบอารมณ์แบบตีง่ายหน้ายางเหนียวน้อยกว่าตัวเดิมตรงชั้นผิวมันนะครับให้ความรู้สึกว่าแข็งกว่า Spin Power ตัวปกติแต่ว่าฟองน้ำนิ่มกว่าภาพรวมมันเลยจะนิ่มกว่า Spin Power ตัวธรรมดานิดหน่อยเสียงดีครับคนที่ชอบเสียงจ๊อกๆเวลาดึงสปินเนี่ยตีแล้วน่าจะแฮปปี้ฟิลยางจีนยังเหลืออยู่แต่ว่าไม่มากมันฟิลมันออกไปทางยางยุโรปนิดๆนะอันนี้เวอร์ชั่นยังไม่จูนนะครับผมแปะกาวน้ำถ้ามีโอกาสครับเดี๋ยวลองจูนแล้วก็เอามาทดสอบให้ดูกันอีกทีบนไม้เดิมเลยไม่เปลี่ยนไม้แน่นอนวันนี้ลาไปก่อนเจอกันหน่อยคลิปหน้าบ๊ายบาย Just wanna kiss and make go one last time. Touch me like you touch no